ไม่ว่าตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณยังขาดตกบกพร่องอะไรก็ตามในชีวิตตั้งเป้าหมายอะไรไว้แล้วคุณยังไม่ไปถึงมันสักทียังไม่รวยสักทีหยุดพูดคำนั้นตอนนี้เลยคุณไม่ได้แหว่งวิ่นขาดแคลนคุณไม่ได้ยากไร้คุณไม่ได้สิ้นไร้ไม้ต่อตรงกันข้ามอย่าให้ไอ้คำพูดพวกนี้มันอยู่ในพจนานุกรมชีวิตคุณเอาออกไปซะแล้วใส่คำใหม่เข้าไปในพจนานุกรมชีวิตคุณเคยได้ยินประโยคนี้ไหมคะที่คุณพูด I am enough enough แปลว่าสิ่งที่คุณเป็นคนที่คุณเป็นสิ่งที่คุณมีในตัวคนที่คุณเป็นทรัพยากรในตัวคุณทุกอย่างมีพรั่งพร้อมพร้อมสมบูรณ์แล้วครบถ้วนงดงามอยู่ในตัวคุณแล้วรักตัวเองและศรัทธาตัวเองให้มากพอบอกตัวเองเสมอฉันเก่งพอฉันดีพอฉันมีความเมตตาพอฉันรักคนได้มากพอฉันเป็นคนคนนั้นฉันพร้อมจะช่วยเหลือผู้คนในสิ่งที่เขาต้องการสิ่งใดที่มีในตัวฉันฉันพร้อมจะส่งต่อไปให้ผู้คนมหาศาลได้รับประโยชน์จากตัวฉันเพราะฉันรู้ว่าฉันพรั่งพร้อมมีมากพอพร้อมแล้ว I am enough ฉันไม่เคยต่ำต้อยด้อยค่าในคนที่ฉันเป็นฉันไม่เคยขาดตกบกพร่องอะไรในชีวิตฉันไม่เคยแหว่งวิ่นเลยและฉันไม่เคยขาดแคลนสิ่งใดมันพรั่งพร้อมสมบูรณ์อยู่ในตัวฉันและคนที่ฉันเป็นสิ่งที่ฉันมีฉันมีพรั่งพร้อมสมบูรณ์ทุกอย่างสำหรับการเสกสร้างเนรมิตชีวิตที่ฉันต้องการ